วัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้พบกับเตยนะคะวันนี้เตยจะทำตัวเค้กแยมโรลสตรอเบอรี่ครีมสดค่ะถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันค่ะส่วนผสมของแยมโรลสตรอเบอรี่ครีมสดแป้งเค้กนมสดไข่ไก่เลือกเฉพาะไข่แดงนะคะ4 ฟองน้ำตาลทรายน้ำมันพืชวานิลาผงฟูส่วนผสมของไข่ขาวนะคะไข่ขาวทั้งหมด4 ฟองน้ำตาลทรายครีมออฟทาท่าส่วนผสมของครีมสดนะคะวิปปิ้งครีมนมสดผลไม้ที่ใช้ในการตกแต่งวันนี้เป็นสตรอเบอรี่สดนะคะค่ะวัตถุดิบทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำตัวเค้กแยมโรลกันนะคะตัวเค้กโรลเนี่ยเตยจะใช้เป็นชิฟฟ่อนเค้กนะคะซึ่งตัวชิฟฟ่อนเนี่ยมันจะต้องแยกเป็นส่วนของไข่ขาวกับไข่แดงเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาทำส่วนของไข่แดงก่อนอันดับแรกเลยเตยร่อนแป้งกับผงฟูเรียบร้อยแล้วนะคะก็เทลงไปในโบว์เลยแล้วก็น้ำตาลค่ะเราคนด้วยตัวตะกร้อมือนะคะคนให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนเสร็จแล้วเราก็เหมือนแบบทำให้ตรงกลางมันเป็นหลุมๆนะคะนิดนึงแล้วก็ต่อไปนี้เราก็จะใส่ส่วนผสมของน้ำทั้งหมดลงไปใส่นมน้ำมันพืชค่ะแล้วเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะเมื่อเราทำส่วนผสมของไข่แดงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะมาตีส่วนผสมของไข่ขาวแล้วก็ค่อยนำมันมารวมกันอีกรอบนึงค่ะต่อไปเราจะมาทำตัวของไข่ขาวนะคะก็เอาไข่ขาวที่เราเตรียมไว้เทลงไปในโบว์เลยค่ะแล้วก็ครีมออฟทาท่าเสร็จแล้วเราก็ตีก่อนแล้วค่อยทยอยใส่น้ำตาลทรายค่ะเมื่อครีมออฟทาท่าละลายเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายแล้วก็ตีไปเรื่อยๆอย่าใส่ทีเดียวหมดนะคะค่อยๆใส่แล้วก็ตีไปเรื่อยๆจนกว่าให้ตัวเค้กไข่ขาวเราอะค่ะตัวไข่ขาวของเราเนี่ยขึ้นตั้งยอดนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนึงว่าเป็นแบบไหนเมื่อเราตีส่วนผสมของไข่ขาวนะคะจนตั้งยอดแข็งแบบนี้แล้วก็เสร็จค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะเอานำส่วนผสมของไข่แดงมาใส่กันเดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมของไข่แดงนะคะลงมาผสมกับตัวไข่ขาวนะคะค่อยๆลงไปทีละครึ่งนะอย่าเทลงไปหมดนะคะแล้วก็ใช้พายนะคะคนส่วนผสมให้เข้ากันเดี๋ยวเตยไปคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีนึงว่าได้เนื้อเค้กประมาณไหนถึงจะเทลงพิมพ์ค่ะ
ค่ะเราผสมตัวเนื้อเค้กเข้าด้วยกันแล้วนะคะ ระหว่างไข่ขาวกับไข่แดงแล้วเดี๋ยวเตยจะเทลงพิมพ์โอเคพอเราเทลงพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เคาะพิมพ์ให้ไล่ฟองอากาศนิดนึงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาเข้าเตาอบที่อุณหภูมิประมาณ180 องศาไฟบนไฟล่างนะคะประมาณ 12-15 นาทีหรือว่าจนกว่าเค้กจะสุกค่ะค่ะเดี๋ยวเตยจะมาตีตัวครีมสดนะคะเพื่อที่จะเอาไปผสมกับตัวเค้กอีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้เราใช้ครีมสดผสมกับนมสดนะคะอัตราส่วนก็ดูได้ที่ foodtravel.tv เลยนะคะค่ะตอนนี้เราตีครีมสดจนตั้งยอดแบบนี้แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเตยก็ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเข้าขั้นตอนการประกอบกันค่ะค่ะตอนนี้ตัวเค้กแยมโรลที่เราอบก็ออกมาแล้วนะคะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเริ่มประกอบตัวเค้กกันค่ะเราใช้ตัวครีมสดที่เราตีไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะทาลงไปบนนี้เลยแต่ว่าไม่ต้องทาเยอะมากเนาะเราค่อยๆโอเคพอเราลงตัวครีมสดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เตรียมสตรอเบอรี่ที่เราหั่นเป็นลูกเต๋าไว้อะค่ะโรยลงบนตัวเค้กเลยเวลาโรยไม่ต้องโรยไปเต็มทั้งหมดนะคะเพราะว่าเวลาโรยเดี๋ยวมันปลิ้นออกมาเราโรยแค่เป็นทางแบบนี้ค่ะโอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาโรยเค้กกันนะคะให้เราค่อยๆหมุนตัวเค้กแบบนี้แล้วก็ค่อยๆดึงออกนะขออนุญาตหมุนกลับมาฝั่งนี้ค่ะตอนนี้เราก็ม้วนตัวเค้กโรลของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเตยจะตัดหัวตัดท้ายออกนิดนึงแล้วก็ไปจัดจานเสิร์ฟค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะมาตัดตัวเค้กนะคะเพื่อจะเตรียมตกแต่งแล้วก็เสิร์ฟค่ะอันนี้เตยจะตัดสักประมาณ3 ชิ้นใช้มีดใบเลื่อยตัดนะคะเวลาตัดก็เลื่อยลงไปเลยนะอย่าตัดแบบชึบลงไปนะคะเดี๋ยวเค้กจะไม่สวยตัดเสร็จแล้วเราเช็ดมีดด้วยนะคะเพื่อให้มีดสะอาดก่อนแล้วค่อยตัดชิ้นต่อไปไม่งั้นเดี๋ยวเค้กเราจะเปื้อนอุ๊ยมันได้4 ชิ้นแหละเสร็จแล้วค่ะเค้กแยมโรลสตรอเบอรี่ครีมสดนะคะเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูสูตรได้ที่ foodtravel.tv นะคะสำหรับวันนี้เตยลาไปก่อนสวัสดีค่ะ